เราอยู่กับคุณคนนึงมา5ปีค่ะแต่งงานทำทุกอย่างถูกต้องแต่เพียงว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสเพราะว่าเขามีลูกซึ่งเขาก็บอกชัดเจนเนาะว่าเขาพ่อไม่นะเขามีลูกติดหนึ่งนะใช่ค่ะเขาบอกว่าแยกทางกับภรรยามานานแล้วจนมาวันนึงเพื่อนก็แบบเป็นใจว่าเขาไม่ได้เลิกกันค่ะมันพูดไม่ออกตอนที่เพื่อนส่งลูกมาแต่จริงๆทั้งที่ลูกก็รู้นะคะใช่ค่ะเขามีเราใช่ค่ะครอบครัวเขารู้หมดเลยนั่นมันทำให้หนูแบบเจ็บใจเหมือนเขาหลอกเราทั้งหมดเราอายเรากลัวแบบมีคนว่าเราว่าวิไปเอาของคนอื่นมาหรือเปล่าเรากลัวพ่อแม่รู้แล้วก็เจ็บอีกอย่างนึงตอนที่โทรไปหาเขาเขาพูดกับเราว่าเราไม่เลือกนะเธอไม่มีความสุขหรอ5ปีเธอยังอยู่ไม่ได้เลยแล้วถ้าจะอยู่ต่อไปทำไมจะอยู่ไม่ได้ทุกวันศุกร์4ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง34